อให้ไม่มีกฐินรามก็จะไม่กลับมาหาปู่แม่ใช่ไหมจะพรุ่งนี้หรืออีก10ปีก็ไม่มีใครมาแทนที่กฐินได้นับแต่วันที่ผมรักเขาผมก็ไม่เคยมีหัวใจไว้ให้รักใครอีกแม้แต่คุณผมก็ไม่เคยมีใจให้ผู้หญิงบางคนเนี่ยทำได้แค่ร่วมสุขแต่ร่วมทุกข์ไม่ได้หลายปีมาเนี่ยผมกับกฐินเราร่วมทุกข์กันมานานกฐินเขาไม่เคยเรียกร้องอะไรจากผมสักอย่างถึงวันนี้เขาจะไม่อยู่ผมก็จะทำให้เขามีความสุขเพื่อชดเชยให้มันตายไปแล้วจะให้มันเสพสุขในนรกหรือไงยังไงผมก็ไม่ยอมให้ใครมาแทนที่เขาได้ผมเคยสัญญากับเขาว่าผมจะทำให้เขาภูมิใจที่เป็นภรรยาของนายราม